ปั้นจันทร์หมายความว่าเครื่องจักรที่ใช้ยกของขึ้นลงตามแนวดิ่งเคลื่อนที่ลักษณะแขวนลอยทิศทางแนวราบปั้นจันทร์ที่ท่านใช้งานอยู่ในโรงงานตอนนี้ครับกฎหมายเขาบังคับให้คุณต้องทดสอบปีละ1 ครั้งถ้าไม่เกิน3 ตันนะแต่ถ้ามากกว่า3 ตันขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น 3.2 3 ตันครึ่ง 3.5 4 ตันอันนี้ทุก6 เดือนหน้าที่ที่คุณจำเป็นต้องทราบอีกหน้าที่หนึ่งก็คือหลังจากผ่านการอบรมไปแล้วหลักสูตรนี้กี่ปีครับคุณต้องกลับมาอบรมอีกครั้งหนึ่งทบทวนที่เรียกว่าทบทวน2 ปีนะครับ2 ปีในกรณีไม่ต้องรอ2 ปีครับ2 ประเด็นนี้สำคัญมาก 1. เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเกี่ยวกับเครนหรือปั้นจันทร์และ 2. ในกรณีที่คุณซื้อเครื่องจักรใหม่มาแล้วมันมีลักษณะที่แตกต่างไปจากเดิมประเภทปั้นจันทร์คุณจะต้องจัดอบรมให้พนักงานในการประกอบการทดสอบการซ่อมบำรุงหรือการตรวจสอบเครนในองค์กรของท่านหรือการนำอุปกรณ์ใดๆมาใช้ร่วมกับเครนในองค์กรของท่านก็แล้วแต่จะต้องมีคู่มือถ้าไม่มีกฎหมายบอกไว้ว่าวิศวกรเป็นคนจัดทำเป็นคู่มือแต่ถ้าผมจะแนะนำอย่างง่ายคุณไปติดต่อบริษัทที่คุณเคยซื้อเครนอยู่ขอคู่มือเขาจะมีต้นฉบับเก็บไว้ให้คู่มือในที่นี้หมายความว่ายังไงก็คู่มือเกี่ยวเรื่องการออกแบบไม่ว่าจะเป็นเครนตัวนี้เป็นขนาดกี่ตันในการออกแบบดีไซน์เนี่ยสแปนเท่าไหร่รับน้ำหนักได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับคู่มือการใช้งานดัชนีการใช้งานเบื้องต้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีบอกว่าในคู่มือเครนเพราะว่ากฎหมายใหม่เวลาเขามาเนี่ยเขาจะขอคุณดูคู่มือตัวนี้ด้วยกฎหมายฉบับนี้อย่าลืมนะครับเขามีคำนิยามเพิ่มขึ้นมาว่าทดสอบตรวจสอบหมายถึงการตรวจสอบชิ้นส่วนกลไกตามคู่มือบริษัทผู้ผลิตแต่การทดสอบหมายถึงการทดลองว่าพิกัดยกได้อย่างปลอดภัยนั้นสามารถยกน้ำหนักได้ตามที่ออกแบบไว้ไหมของบริษัทผู้ผลิตคุณจะสังเกตได้ว่ากฎกระทรวงฉบับนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ให้จป.รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวโดยต่อไปแล้วจะเริ่มมีวิศวกรเข้ามาเกี่ยวข้องวิศวกรในข้อนี้ที่เซ็นคือวิศวกรสาขาเครื่องกลครับถ้าเป็นกฎหมายฉบับก่อนเขาใช้สามัญแต่ถ้าเป็นกฎกระทรวงกฎหมายใหม่ภาคีขึ้นใบเซ็นได้แต่ไม่เกิน100 กิโลวัตต์เคน100 ตันประมาณ72-76 กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นเคน3 ตันคุณยังไงก็ไม่ถึง100 กิโลวัตต์บันไดทางขึ้นมีหรือไม่ในกรณีที่สูงจากพื้นเกิน3 เมตรเนี่ยอะไรที่เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในโรงงานเราได้เช่นเราใช้คนงานของเราเนี่ยที่เป็นช่างเนี่ยทำบันไดก็สามารถทำได้นะแต่ละข้อที่เขาบอกว่าต้องมีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณทำแล้วไม่มีแล้วมันผิดกฎหมายนะมันก็ผิดขั้นต้นแต่ถ้าเมื่อคุณรู้แล้วคุณพยายามปรับปรุงโอเคการที่จะให้จป.ดูเคนทั้งหมด5 ตัวเนี่ยดูไหวไหมครับว่าคนนี้ทำงานถูกต้องคนนี้ทำงานผิดดูไม่ไหวหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือผู้ที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยคุณจะต้องไปบรรยายไปสอนงานเขาต่อยกของขึ้นจากพื้นประมาณ4 นิ้วค้างไว้พักหนึ่งค้างไว้เพื่ออะไรเดี๋ยวผมก็จะบอกตอนอบรมวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยว่าทำไมสาเหตุถึงต้องให้ยกของขึ้นมาสูงจากพื้น4 นิ้วแล้วค้างไว้พักหนึ่งแต่ถ้าคุณไม่บอกเขาแบบยกของขึ้นจากพื้นสูง4 นิ้วค้างไว้พักหนึ่งยกขึ้นไปเลยทีเดียวจะเกิดอะไรขึ้นเครนในระหว่างที่มันเคลื่อนที่ทำงานจะต้องมีสัญญาณเสียงและสัญญาณแสงแต่ถ้าเขาบอกว่าในระหว่างที่เครนทำงานจะต้องมีสัญญาณเสียงหรือสัญญาณแสงอันนั้นให้คุณตีความว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ถ้ากฎหมายเขียนเครนในระหว่างเคลื่อนที่การทำงานจะต้องมีสัญญาณเสียงและสัญญาณแสงอันนี้คือหมายความว่าไงมีทั้ง2 อย่างเดี๋ยวดูนะว่ามันเป็นจริงไหมเขาใช้คำว่าและหรือนี่คือค่าความปลอดภัยของสลิงเคลื่อนที่หรือรถวิ่ง6 เท่าแต่ถ้าเป็นสลิงยกของที่คุณเห็นกำลังยกยึดโยงโดยโอเปอเรเตอร์คนบังคับเครนค่าความปลอดภัยตามกฎหมายสลิงยกของนะครับอันนี้คือสลิงยกของสำคัญนะครับสลิงยกของค่าความปลอดภัยต้องไม่น้อยกว่า5 เท่าแตกต่างกันแล้วนะระหว่าง5และ6ถ้า6 เท่าเนี่ยมันจะเป็นสลิงเคลื่อนที่วิ่งขึ้นวิ่งลงตามเครนเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปดูเครนของคุณในโรงงานสลิงที่วิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยตรงนั้นคือ6 เท่าแต่ถ้าเป็นสลิงยกของตรงเนี้ย5 เท่าห่วงสลักสีเหลืองๆเนี่ยครับค่าความปลอดภัยมันอยู่ที่ 3.5 เท่าสังเกตไหมที่ผมเคยบอกคุณว่าข้อแรกยกของขึ้นจากพื้นสูงประมาณกี่นิ้วสังเกตไหมว่าโอเปอเรเตอร์ในการทำงานที่ถูกต้องตำแหน่งการยืนเขาอยู่ตรงไหนครับยืนห่างจากชิ้นงานไม่น้อยกว่า2 เมตรหรือ 1.5 เมตรเป็นอย่างต่ำแล้วคุณสังเกตต่อไปไหมครับว่าในการที่เขาผูกมัดยึดโยงแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะยกเนี่ยเขามีการตรวจสอบกี่ด้านเมื่อกี้เขาอยู่ด้านนี้ใช่ไหม
เพื่ออะไรครับในการเช็คทั้งสองด้านถ้ามองในด้านแกน x และแกน y เพื่อตรวจสอบตำแหน่ง alignment center ในการเกาะเกี่ยวยึดโยงสังเกตไหมว่าเวลาเพื่อนพนักงานเราหรือลูกน้องเรายกเครนใช้ยกของเนี่ยเวลายกของขึ้นแล้วทำไมชิ้นงานเหวี่ยง